ทุกคนคิดว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่อากาศสดใสอุณหภูมิ 25 องศาถนนแห้งและเครื่องยนต์กำลังคำรามด้วยรอบสูงถึง 7,000 รอบต่อนาทีแต่เสียงของมันกลับไม่รบกวนคุณที่กำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเลยยิ่งกว่านั้นคือทุกอย่างค่อยๆหายไปจากการรับรู้มีแค่คุณที่ลอยผ่านพื้นยางมะตอยโดยที่ไม่มีอะไรฉุดรั้งนั่นไม่ใช่แค่วันแข่งขันที่น่าจดจำแต่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะหาที่ไหนไม่ได้แต่มันจะไม่เกิดกับจอยเกมและหน้าจอ 165 เฮิร์ตซ์แน่นอนโดยเฉพาะกับเกมที่ชื่อว่ากริดนี่คือเกมแข่งรถตัวเต็งจากปี 2008 ที่พาให้เรามองวงการมอเตอร์สปอร์ตดูไม่น่าเบื่อแบบที่เด็กชายคนหนึ่งสงสัยว่ารถวิ่งวนในสนามเกือบ100 รอบมันจะไปสนุกอะไรทั้งนี้มันก็เพราะเราได้เล่นโปรสตรีทมาก่อนด้วยแหละทว่ากับซีรีส์ที่ต่างและทีมงานที่ต่างทำให้มันเหมือนกับการหลุดไปอีกโลกความสามารถในการประชันความเร็วจากนักซิ่งถนนเปิดข้ามมาสู่สนามจำลองมันยังไม่แข็งแรงดีนักทำให้ประสบการณ์ในกริดมันล้มลุกคลุกคลานทุกครั้งที่เปิดเกมขึ้นมาใหม่และครั้งนี้ก็เช่นกันถึงงั้นที่เราซื้อเกมนี้มาเก็บไว้ในคลังสตรีมของเราได้ก็แปลว่ามันไม่ได้มุ่งเป้าจะขายแค่แฟนๆสังเวียนเครื่องจักรเท่านั้นบรรดาขาซิ่งบนจอก็สามารถหยิบเกมนี้ขึ้นมาและสนุกไปกับเกมที่รวดเร็วและเร้าใจนั่งไม่ติดเบาะได้เช่นกันเพลอๆนี่อาจจะเป็นอีกเกมที่พาคนอีกจำนวนมากเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ปี 2008 เป็นปีที่ดุเดือดและน่าสับสนไปพร้อมๆกันสำหรับเรา อย่างแรกคือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของคอนโซลเจเนอเรชันที่ 6 ไปสู่ 7 ในขณะเดียวกันตลาดเครื่องพกพาก็ติดลมบนพอๆกัน โดยเฉพาะในหมู่เพื่อนๆ และถ้าจำไม่ผิดมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่เราได้รับอนุมัติจากทางบ้านให้มีคอมพิวเตอร์ของตัวเอง แปลว่าเรามีทางเปิดสู่ตลาดเกมจำนวนมาก โดยที่ยังไม่มีรายรับใดๆ นอกจากความกรุณาจากผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูโชคดีที่กิจการท่าเรือโจรสลัดตอนนั้นก็เฟื่องฟูไปด้วยแต่นั่นเป็นเรื่องราวสำหรับวิดีโออื่นตอนนี้เราอยากให้ทุกคนมาโฟกัสที่กริดหรือในชื่อเต็ม Race Driver Grid เกมที่จะเรียกว่าม้ามืดแห่งปีนั้นก็ได้เมื่อมองเกมแข่งรถแบบรวมๆด้วยภาพปกที่เท่เอจจี้และนำเสนอได้โดนใจวัยรุ่นกำลังเริ่มต่อต้านพ่อแม่ทว่าสิ่งที่มันขายเราจริงๆไม่ใช่แค่การเล่นสีแบบมินิมอลจนแทบจะเป็นเกรย์สเกลแต่เป็นภาพตัวอย่างของความวินาศสันตโรในสนามจำลองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็อย่างที่เราได้พูดไปในวิดีโอก่อนแหละว่าเราชอบถอดชิ้นส่วนรถและกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าในตอนนั้นนอกจากเป็นความฝันของไอ้เด็กบ้าคนหนึ่งก็คงเป็นเสียงในหัวของนักแข่งจำนวนมากที่หมั่นไส้คู่แข่งบนสนามแน่ๆอย่างไรก็ตามครั้งแรกที่ใครๆได้เห็นกริดก็อาจจะมองว่าเป็นทิศทางใหม่ของวงการเกียร์ด้วยหรือเปล่าที่จะพาไปสู่สนามแข่งกึ่งแนวปะทะหรือมันเป็นความบ้าคลั่งของทีมงานที่เพิ่งคลอดอย่าลืมว่าเกมในยุคนั้นคือช่วงที่มันบูมมากๆซึ่งเราก็อยากจะใช้ช่วงก่อนเข้าสู่รายละเอียดเกมมาบอกเล่าถึงทีมงานเบื้องหลังสักนิดเพราะถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วคิดว่าทีมที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนทำเกมได้ดีขนาดนี้ได้ยังไงกันมันก็ไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องสักทีเดียวแต่ก็ไม่แปลกที่จะคิดแบบนั้นเอาล่ะมาทักทายทีมพัฒนาที่ชื่อ Codemaster กันพวกเขาเป็นทีมงานที่เคยอินดี้จากเกาะอังกฤษที่ตอนนี้ก็โดน EA ซื้อตัวไปเรียบร้อยตั้งแต่ปี 2021 แต่ถ้าหากใครติดตามเกมของพวกเขามาจะพอรู้ว่าอินดี้ที่เราหมายถึงคือยืนด้วยลำแข้งของตัวเองและมันก็มาจากประสบการณ์อันโชคโชนของพวกเขา Codemaster ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1986 หรือกว่าครึ่งชีวิตของวงการเกมคอนโซลโดยที่นอกจากผลิตแล้วก็ยังเป็นผู้จัดจำหน่ายเองในบางโอกาสจัดว่าเป็นที่นับหน้าถือตากับคนเขียนโค้ดด้วยกันส่วนตัวเราเองมองว่าทีมนี้คือเชื่อมือได้ในเกมแข่งขันด้านความเร็วเพียงแค่ย้อนไปดูประวัติผลงานก็พบแล้วว่าเป็นเกมแรกๆที่พวกเขาผลิตกับ BMX Simulator ให้กับเหล่าเครื่อง8บิตชื่อดังอย่าง Commodore หรือ Atari แต่หากจะให้เป็นเกมรถวิ่งบนสนามจริงๆก็แค่เลื่อนมาอีกปีกับกังปี Simulator ที่เราก็ต้องขอให้เชื่อไว้ก่อนว่ามันคือรถ Formula 1 หรือถ้าไม่ใช่ยังไงก็ทวงได้เพราะเราเคยเห็นภาพสนามนี้มาก่อนในความทรงจำที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างดังในยุคของตัวเองทว่าเกมพวกนั้นก็ยังไม่ได้รันบนเอนจิน3 มิติฉะนั้นเราจะขอข้ามมาปี 1997 เลยละกัน 3 ปีหลังจากเครื่อง PlayStation วางขายทีม Codemaster ก็ได้คลอดเกมแข่งรถใหม่มา2 เกมบนระบบ 3D
เกมแรกคือภาคต่อรถจิ๋ว Micro Machine V3 ที่เล่าไปก็จะออกทะเลสำหรับวิดีโอนี้งั้นหันมาที่อีกเกม TOCA Touring Car Championship เกมที่องค์กรแข่งขันรถคลาสทัวริงของเกาะอังกฤษอนุมัติให้ทีมงานนำทั้งรถทั้งสนามที่ใช้ในการแข่งขันของพวกเขาไปจำลองในโลก3มิติให้เหล่าผู้เล่นได้ซิ่งกันและเพียง2ปีต่อมาเกมก็ได้ขยายความนิยมไปถึงรถญี่ปุ่นจนต้องเปลี่ยนชื่อไป TOCA World Touring Cars พร้อมกับเกมเพลย์ที่เปลี่ยนไปและเกิดกระแสวิจารณ์ในกลุ่มแฟนคลับพอประมาณทำให้เกมซีรีส์นี้พักการผลิตไป1ปีจากแผนเดิมและกลับมาในปี 2002 ในชื่อ TOCA Race Diver พอจะคุ้นชื่อกันหรือยังล่ะแต่ไม่ใช่แค่นั้นอีกหนึ่งชื่อที่แฟนคลับแรลลี่จะคุ้นกันดีก็คงไม่พ้นคอลินแมคเรย์ที่บางครั้งก็ใช้ชื่อแรลลี่บ้างบางครั้งก็ใช้ชื่อเดิร์ทแต่ไม่ว่าจะทางไหนทีม Codemaster ก็เป็นนักพัฒนาเบื้องหลังซีรีส์เกมขับรถตะกุยดินนี้มาตั้งแต่ปี 1998 และถ้านั่นยังตอกย้ำประสบการณ์เกมขับรถไม่พอนับตั้งแต่ปี 2009 พวกเขาก็ครองลิขสิทธิ์เกม F1 มาโดยตลอดอันเป็นที่มาของเรื่อง EA เข้าซื้อกิจการเพราะนอกจากเป็นเกมรายปีมันก็เคยเป็นสัญญาที่อยู่ในมือบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกามาก่อนด้วยวนกลับมาสาระสำคัญของบทนี้อีกทีนั่นก็คือกริดไม่ได้เกิดขึ้นมาดื้อๆแล้วก็คว้าหัวใจแฟนเกมขาซิ่งไปแต่มันคือการสั่งสมประสบการณ์และกระแสตอบรับเกมแข่งรถที่ค่อยๆเปิดกว้างขึ้นมาตลอดหลายปีที่ Codemaster ได้พัฒนาเกมประลองความเร็วและคำว่าเปิดกว้างเรากำลังหมายถึงการที่พวกเขาไปไกลกว่าแค่ทัวริงคาร์รถวินเทจรถฟอร์มูล่าแขนงอื่นๆไปจนถึงระดับ Monster Truck พวกเขาทดลองระบบจำนวนมากจนในที่สุดก็ดูจะจับทางได้เมื่อมาถึงปี 2009 ที่พวกเขาวางขายกริดและมันก็เหมาะเจาะมากกับเราที่เพิ่งได้สัมผัสความแปลกใหม่ที่พบใน Need for Speed Bow Street หลังจากแฟรนไชส์ยักษ์ของ EA ได้ย้ายสนามประลองออกจากถนนมันก็เกิดความรู้สึกไม่ถูกที่ถูกทางกับ Need for Speed จนเราต้องหนีไปเล่น Burnout ที่ได้โลดแล่นบนถนนแบบเต็มสูบทว่ามันก็คือเกมเน้นทำลายล้างมากกว่าการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัลหรือการดำเนินเนื้อเรื่องกลายเป็นว่ามันมีความโหยหาสนามเซอร์กิตขึ้นมาในใจและกริดดันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ภาพโปรโมทของเกมไม่ได้มีแค่ความเดือดของเหล่าบอทที่ไปกองอยู่บนจุดหนึ่งของสนามมันยังมีภาพของการแข่งขันกันบนถนนและเนื้อหาที่เชื้อเชิญชาวสตรีทเรซิ่งเข้าสู่เกมเราได้ทำความรู้จักในภายหลังว่ามันคือสตรีทเซอร์กิตสนามเฉพาะกิจที่จะกั้นถนนไว้ชั่วคราวเพื่อให้จัดรายการได้จุดเด่นที่ต่างออกไปจากแทร็กมาตรฐานก็ไม่พ้นพื้นผิวถนนตามสภาพการจราจรและความเป็นอยู่ของแต่ละพื้นที่แต่บางครั้งก็จะใช้บริเวณโล่งกว้างที่ไม่ได้มีการสัญจรเป็นสนามก็ได้เช่นกันในไทยเราเองก็มีที่บางแสนชลบุรีนับตั้งแต่ปี 2007 แล้วซึ่งตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรกับข้อมูลพวกนี้หรอกแค่เซนส์ตอนนั้นมันบอกว่าสนามในกริดสามารถเติมเต็มสิ่งที่โหยหาได้ทว่าการที่ได้รู้มากขึ้นในตอนนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจการออกแบบเกมรวมถึงสามารถที่จะแนะนำเกมนี้ให้กับคนที่อยากเดินเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตหรือซิมเรซิ่งได้และในเมื่อเราพูดถึงซิมูเลชันแล้วกริดก็ออกแนวแหกขนบรุ่นพี่โทค่าพอดีนั่นก็แปลว่าเกมนี้เป็นซิมเคดที่สามารถเล่นได้แม้กระทั่งคีย์บอร์ดแต่ก็ต้องเตือนไว้แล้วว่าอย่าชะล่าใจไปปิดพวกออปชันช่วยเหลือผู้เล่นซะหมดเพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเข้าโค้งพลาดทีอาจจะถึงขั้นเสียตำแหน่งไปตลอดเกมก็เป็นได้ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมล่ะมันมีเรื่องอธิบายอยู่หน่อยเนื่องจากว่ากริดเป็นเกมที่ออกมาในปี 2008 มันก็ถูกวางมาตรฐานด้วยฮาร์ดแวร์ในปี 2008 ถึงแม้จะสามารถรันบนเครื่องยุคใหม่ได้แต่ผู้เล่นก็จะถูกจำกัดหน้าจอไว้ที่ 720p หากเข้าเกมหลังติดตั้งเสร็จทันทีซึ่งวิธีแก้เนี่ยทำให้เราต้องเข้าสู่โหมดแฮกเกอร์ค้นหาไฟล์เกมที่ลิมิตขนาดหน้าจอไว้ถอดรหัสไฟล์เทียบโค้ดและหาให้เจอถึงจะรู้ว่าตัวไหนที่ทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมรายละเอียดสูงได้หรือไปลงมอดเอาก็ได้แต่ก็ต้องเตือนว่าอ่านข้อมูลให้ดีๆด้วยในกรณีของกริดเนี่ยเวอร์ชัน PC จะมี DLC บางตัวที่มาไม่ถึงมือเราตั้งแต่ซื้อมาแรกๆและตอนนี้เกมก็ถูกถอนไปจากร้านค้าออนไลน์หมดแล้วหนทางมันจึงเหลือแค่มอดจากคอมมูนิตี้ที่หากเราอยากจะได้รับผลประโยชน์ครบถ้วนนอกจากเพิ่มเนื้อหาเข้าไปก็ต้องให้ไฟล์ดัดแปลงพวกนี้เข้ามาช่วยเปิดช่องให้อีกหนึ่งในนั้นคือ Grid Extra และมันไม่ได้ปรับแค่ไฟล์เกมแต่รวมไปถึงความยากจากพวกบอทด้วยรวมๆคือมอดจะเพิ่มความดุดันให้กับ AI ชนิดไม่เกรงใจคนเล่นแม้แต่นิดเดียวยกระดับให้การแย่งตำแหน่งเป็นเรื่องชิบหายวายวอดได้และยังไม่พอพวกมันยังได้รับอัตราการเร่งที่โคตรเพอร์เฟกต์เข้าไปนั่นก็คือ
ต่อให้เราเหยียบจนพื้นรถทะลุแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในระยะพอจะแซงได้บอทพวกนี้ก็จะค่อยๆทิ้งระยะห่างเราออกไปปล่อยให้เราเหงาอยู่กลางสนามแถมถ้าได้เห็นพวกมันเข้าโค้งคือเหนือมนุษย์แน่นอนในช่วงแรกๆที่กลับมาเล่นคือยิ่งกว่ากินฝุ่นไปหลายรอบมีเพียงสนามแบบ Destruction Derby ที่เน้นขับชนกันเท่านั้นที่พอมีหวังถึงกับคิดเลยว่าอาจจะต้องทำรีวิวเกมที่เล่นไม่จบจนกระทั่งนึกอะไรออกและกลับเข้าสู่โหมดแฮกเกอร์อีกครั้งที่คราวนี้แปลว่าไปเช็คไฟล์มอดแล้วก็แก้อาการแค่ AI กลับมาให้ปกติขอเบรกไว้อีกนิดนึงละกันตามธรรมชาติของเกมคือช่วงท้ายๆบอทก็จะยิ่งโหดขึ้นจนอาการขี้โกงที่เพิ่งบอกไปมันกลับมาเราที่เล่นไม่ได้เก่งมากก็เลยต้องไปหาอีกมอดมาช่วยที่ก็เป็นยาแรงเกินแบบว่าพวกมันช็อกไม่ขยับกันเลยยังดีที่มันเป็นสนามสุดท้ายทีนี้พอสถานการณ์ปกติเราก็ขับรถแบบสบายใจได้แล้วที่ไหนล่ะในเมื่อกริดถูกออกแบบมาให้ฉีกความเป็นซิมูเลชันสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้าวงการการแข่งขันกันด้วยความเร็วจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญกว่าการขับตามมารยาทแปลว่าการชิงที่1จะง่ายกว่าเมื่อสไตล์การขับรถเป็นแบบดุดันรถช่วงเบรกหรือเรียกว่าเบียลแม็กซ์เฟสตัปเปนก็ได้และมันก็เหมาะกับคนที่ใช้จอยสุดๆแบบว่าสร้างโมเมนต์การเข้าโค้งที่เวลากลับมาดูรีเพลย์แล้วมันรู้สึกภาคภูมิใจชะมัดแต่ทั้งหมดนั้นเป็นไปได้เพราะระบบช่วยเหลือล้วนๆเลยต้องบอกว่างี้เมื่อไหร่ที่ได้ปิดระบบช่วยเหลือไปเลยเนี่ยมันเหมือนกับตกไปในระบบซิมแทบจะมิดหัวโดยที่ยังคงความเดือดบนสนามไว้เบรกสามารถล็อกล้อได้พวงมาลัยหนักเป็นเดดลิฟต์ก้านอนาล็อกธรรมดากับปุ่มไกสั้นๆคือเอาไม่อยู่แต่เราพยองไงตอนลงเกมใหม่ในโปรสตรีทเราปิดช่วยไปหมดก็ยังชิลเลยคิดว่ามันจะคล้ายๆกันพอได้เจอของจริงถอยครับไม่ไหวแล้วนี่ยังไม่รวมเรื่องเซตติ้งบอทที่ว่าไปก่อนหน้านี้เจอคอมโบนั้นคือไม่ต้องหวังอันดับหนึ่งแซงให้ได้สักคันก่อนซึ่งหลังจากได้ทดลองปรับความยากไปมาเนี่ยสุดท้ายก็มาจบที่เบสิกและให้เกมมันช่วยไปนั่นแหละจะได้จบเกมได้ความโหดร้ายอีกอย่างของเกมที่ควรจะพูดถึงก็คือฟิสิกส์การควบคุมเนี่ยถือว่ามือใครมือมันเจออันที่ตัวเองสนุกก็คือตัดปัญหาไปได้แล้วเกินครึ่งส่วนที่เหลือก็มาตกกับการที่รถตอบสนองต่อวิธีที่ผู้เล่นบังคับและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกในเกมจุดนี้เรามั่นใจเลยแหละว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อชูความเป็นเกมที่เร็วและสามารถเกิดอุบัติเหตุแบบขึ้นหน้าหนึ่งพาดหัวข่าววันถัดไปได้ถึงงั้นก็จะไม่ใช่ทุกครั้งไปมันดูมีความสุ่มเวลารถสักคันไปเกยพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือเวลาที่รถไปกระแทกกับกันชนบางครั้งรถก็แค่โดนดันกลับให้เข้าสนามแข่งแต่บางครั้งก็เป็นการเหินปัดไม่ก็กระเด็นไปพลิกคว่ำและต่อด้วยความวินาศในสนามแข่งหากพวกบอทแก้ทางไม่ได้ที่สำคัญกฎฟิสิกส์นี้ทำให้วัสดุที่ประกอบรถเนี่ยเหมือนสังกะสีบางๆที่เอามาขัดเงาแบบสะกิดปุ๊บก็ขึ้นรอยแล้วและทีมงานก็รู้ดีด้วยแหละเพราะถ้าเราแข่งแล้วรอบไหนสามารถรักษาสภาพตัวถังให้ใหม่เหมือนตอนเริ่มแข่งได้ก็จะมีคำชมกลับมามาพูดถึงพวก AI คู่แข่งกันต่อที่ว่าไปก่อนหน้านี้ถือว่าเปรยๆแล้วกันนะเพราะนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดที่พวกบอทเป็นระหว่างการแข่งขันเนี่ยพวกนี้ก็จะมีการสุ่ม RNG คล้ายๆกับใน Pro Street เลยนั่นก็คือโอกาสที่จะพลาดที่ส่วนใหญ่ก็มาตอนเข้าโค้งนั่นแหละแต่จะเป็นขั้นกว่าเพราะพวกเขาไม่ได้แบบอุ๊ยไหลตกขอบพวกเขาจะมีตั้งแต่ท้ายปัดไปจนถึงพลิกคว่ำซึ่งพอคันหนึ่งเสียหลักไปเกมก็จะเช็คกับคันที่ตามมาอีกแล้วว่าอยากจะไปสมทบทุนไหมเป็นตัวตัดสินให้เหตุการณ์ตรงนั้นมันขยายขึ้นไปโศกนาฏกรรมหรือไม่พอรวมกับเรื่องฟิสิกส์ตอนย้อนหน้าที่แล้วคือพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเหินจากการสะดุดพื้นที่ไม่เรียบบนสนามก็ได้ส่วนเรื่องความยากถ้าได้ลงรายละเอียดเราว่ามันก็ไม่ต่างกับตอนที่พูดเรื่องนี้ในวิดีโอ Most Wanted เท่าไหร่มันแค่ดูไม่เก็บทรงมากกว่าไม่ว่าจะเพราะกราฟิกหรือระบบที่ทันสมัยขึ้นที่ผู้เล่นได้เห็นแล้วก็ต้องงุนงิดว่ามันทำได้ไงรถก็คันเดียวกันและอย่างที่พูดไปในส่วนมอดอาการพวกนี้ก็คือถูกเร่งให้ทวีคูณแม้แต่ระดับเบสิกก็ยังสามารถแก้รถปัดได้แบบที่ AI เท่านั้นจะทำได้เท่านั้นไม่พอรถพวกเขาก็ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นเพราะเราไม่สามารถไปเบียดสู้ได้เลยมีแต่จะเด้งออกมีเพียงนิสัยเดียวมั้งที่เราเห็นว่าจะคล้ายๆกันไม่ว่าจะอัพยาใส่โค้ดหรือไม่ก็คือถ้าพวกมันไปอยู่หลังผู้เล่นแล้วก็จะมีความเกรงใจขึ้นมาหน่อยจะไม่ค่อยแซงพรวดไปเลยแต่จะมาตอนผู้เล่นเสียจังหวะความต่างมีแค่
มารยาทที่จะเกี่ยวรถของเราด้วยหรือเปล่าในตอนเข้ามาใกล้เสียอารมณ์มากหรือน้อยก็แล้วแต่ว่าเป็นสภาพปกติหรือใส่มอดต่อไปก็ถึงตาระบบที่เอามาชูโรงกฤษในวันที่มันวางขายใหม่ๆละ Flashback การย้อนอดีตที่ต่อยอดมาจากระบบรีเพลย์ที่มักฝังมากับเกมแข่งรถอยู่แล้วผู้เล่นสามารถเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ระหว่างที่อยู่บนสนามโดยที่มีจำนวนจำกัดและช่วงเวลาที่ย้อนกลับไปขอแนบข้อควรระวังนิดนึงคือความเก่าของเกมทำให้ระบบนี้มันตั้งอยู่บนจำนวนเฟรมไม่ใช่เวลาใครที่ refresh rate สูงๆอาจจะต้องยอมถอยลงมาที่60 Hz เพื่อให้ฟังก์ชันนี้มันช่วยชีวิตได้จริงๆอย่าลืมเปิด vertical sync ด้วยล่ะแล้วทีนี้มันช่วยยังไงเราว่ามันได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อผู้เล่นต้องการแก้ไขจังหวะที่พลาดจะเล็กน้อยหรือจะใหญ่ขนาดจบการแข่งไปเลยก็ได้ซึ่งพวกของใหญ่คือแบบล้อหลุดแข่งต่อไม่ได้หรือพลิกคว่ำอะไรพวกนี้ส่วนของเล็กก็แบบเกี่ยวรถคันอื่นไปจนถึงเสียหลักจนหมุนตกสนามไปทว่าตรงนี้เล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะเริ่มมีเซนส์กับการเข้าโค้งที่อันตรายว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วแฟลชแบ็กก็จะได้ทำหน้าที่แก้ไขเหตุการณ์พวกนั้นในขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคมกับผู้เล่นได้เนื่องจากมันย้อนเวลาให้กับทุกคนพวกบอทในสนามก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยทำให้พวกมันได้ตัดสินใจใหม่เหมือนกันระดับความหงุดหงิดเป็นรองพวกบอสที่ฮีลตัวเองได้ที่จะหงุดหงิดกว่าคือย้อนเวลากลับไปแล้วแก้ทางไม่ได้ผู้เล่นจะรู้สึกว่าเปลืองก็ไม่แปลกที่สุดท้ายก็พาให้ไปรีสตาร์ทการแข่งซะดีกว่าทั้งนี้จะให้ดีที่สุดคือเรียนรู้สนามให้ชินมือไปเลยแน่นอนว่าระบบนี้มันเปิดทางให้ผู้เล่นตัดสินใจทำอะไรที่เสี่ยงภัยและไม่เหมาะสมกับมอเตอร์สปอร์ตเช่นกันแต่เนื่องจากเกมมันถูกออกแบบมาให้รวดเร็วเร้าใจในขณะเดียวกันการกลับไปเริ่มต้นตั้งแต่ออกตัวใหม่ก็จะพาผู้เล่นหัวร้อนอยู่ไม่น้อยด้วยความที่เกมก็ได้จัดรอบแข่งในสนามมาให้พอได้วัดฝีมือบ้างก็คือไม่ได้แข่งรอบน้อยหรือเยอะไปหลักการของระบบคือเซฟเวลาให้กับสถานการณ์พวกนี้เพราะว่าหลายครั้งมันไม่ใช่ฝีมือคนขับที่ต้องเสียอันดับไปหรือบางครั้งก็จำเป็นต้องตัดสินใจทำห่างเพื่อขึ้นนำซึ่งของพวกนี้มัน high risk high reward เวลาพลาดมาคือลงไปท้ายตารางได้เช่นกันแต่มันก็ไม่ได้มาให้ใช้ทิ้งใช้ขว้างการย้อนเวลาก็มีจำนวนจำกัดมันจึงเกิดเป็นการวางแผนในจุดนั้นไปด้วยเลยทำให้เป็นเกมบริหารทรัพยากรไปในตัวและดูเหมือนผู้เล่นจำนวนมากก็เอนจอยกับวิธีการนี้ไปด้วยไม่งั้นระบบนี้คงไม่ฮิตจนถูกใช้ต่อในแฟรนไชส์อื่นอีกมาที่เรื่องของการเดินไปข้างหน้าบ้างโปรเกรสชันของกริดเข้าใจไม่ยากนอกจากจะรับบทเป็นนักแข่งแล้วผู้เล่นก็ต้องเป็นผู้จัดการทีมไปด้วยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนภาพรวมก็คือเอาพวกระบบอัปเกรดตกแต่งไปลงกับหน้าที่ที่มันเมคเซนส์อย่างเรื่องรายรับรายจ่ายมาจากการแข่งขันและซื้อรถใหม่ไม่มีการอัปเกรดชิ้นส่วนนะอาจจะไม่ถูกใจสายแต่งเท่าไหร่รวมไปถึงเรื่องทำสีด้วยเกมให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างแบรนด์ที่ดูจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยคือเรื่องสปอนเซอร์พวกเขาก็จะมีเงื่อนไขพิเศษสำหรับการอัดฉีดเงินรางวัลเข้าบัญชีทีมมาให้ด้วยแน่นอนว่ายิ่งเงินเยอะก็ยิ่งยากถ้าว่าไม่ใช่ทุกเจ้าช่วงเริ่มต้นยังไงเราก็ได้เงื่อนไขแบบแข่งให้จบพอเริ่มฝีมือพัฒนาขึ้นก็จะมีพวกอันดับเข้ามาเสริมและในจุดสูงสุดของการได้โบนัสคือการจบแข่งขันที่อันดับหนึ่งโดยที่ไม่เกิดความเสียหายบนรถ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความจะอยากเหนื่อยของแต่ละคนส่วนใครที่มองผ่านๆแล้วคิดว่าเงินมันจะไม่พอใช้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเมื่อเราปลดล็อกการแข่งขันระดับโปรได้แล้วเราก็จะได้ขยายทีมให้สามารถเตรียมลงแข่งรถได้พร้อมกันถึง2 คนเท่ากับว่าผู้เล่นจะมีเพื่อนร่วมทีมลงสนามไปด้วยและเขาก็จะต้องเล่นตามกฎของสปอนเซอร์เหมือนเราทำให้เงินที่ได้เพิ่มขึ้นไปไม่มากก็น้อยอย่าลืมว่าคุณต้องบริหารทีมแข่งรถของตัวเองทำให้อีก1 คนขับมีค่าใช้จ่ายกับการลงสนามไปด้วยตรงนี้จะแบ่งเป็น2 ส่วนนั่นก็คือค่าเซ็นสัญญาตอนนำเข้าทีมคนที่ฝีมือเยอะหน่อยก็จะมีเรียกเก็บตรงนี้ส่วนมือใหม่เขาจะไม่ขออะไรมากบางครั้งแค่เข้าทีมก็พอแล้วไปกินกับส่วนที่2แทนส่วนนี้เป็นส่วนแบ่งจากเงินรางวัลโดยที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ตามที่คาดไว้แหละฝีมือยิ่งดียิ่งกินส่วนแบ่งในขณะเดียวกันเกมก็จะมีแบบทดสอบการป้องกันถูกต้มตุ๋นไว้ด้วยจากที่ลองมาคือให้ค่าเซ็นสัญญาค่าส่วนแบ่งแบบจัดเต็มจะไม่ได้ทำให้เราพบกับนักแข่งที่เก่งที่สุดมันก็ดีเลยที่เกมให้ตารางความสามารถมาด้วย
จากที่เห็นกับพวกค่าตัวแพงๆคือดูแรนดอมพอๆกับหน้าใหม่ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้เล่นด้วยว่าจะเป็นแมวมองชั้นดีหรืออยากเอาเงินทุ่มไปให้จบเราก็ต้องบอกไว้เลยว่าต้องคิดให้ดีเช่นกันยังไงก็ส่งผลกับความเหนื่อยตอนลงแข่งแน่ๆยิ่งกับทรัพยากรแลกเปลี่ยนหลักก็มีแค่เงินนั่นแหละทีนี้ก็มามองกันที่เป้าหมายของเกมเรามองว่ามันปลายเปิดสูงมากนะเนื้อเรื่องตั้งมาแค่ว่าเราเป็นนักแข่งหน้าใหม่มาคัดตัวพอตรงนั้นสำเร็จก็ไปตั้งทีมเลยแล้วจะไปถึงแค่ไหนก็ได้แต่ถ้ายึดจากที่ขึ้นเครดิตคือเราเก็บถ้วยรางวัลครบทุกรายการและปราบทีมขาใหญ่ที่ชื่อ Raven West ได้ถึงงั้นก็ยังไม่ใช่ที่สุดกริดดำเนินการแข่งขันเป็นฤดูกาลโดยที่ตอนปิดฤดูจะมี2 อย่างที่น่าสนใจคือรายการแข่งเลอมังสนามนี้ไว้ทีหลังไปพูดถึงตารางกันก่อนทุกๆครั้งที่จบซีซั่นจะมีการจัดอันดับทีมนักแข่งและสถิติรวมของการแข่งขันที่ผ่านมาถ้าเราจำไม่ผิดถึงจะเก็บถ้วยรางวัลจนครบแล้วทีมและนักแข่งก็ยังไปไม่ถึงบนสุดของตารางทำให้สำหรับคนที่อยากไปให้สุดทางเนี่ยสามารถกลับไปแข่งรายการต่างๆต่อจนกระทั่งล้มอันดับ1ก็ทำได้ฟิล Most Wanted Extended Edition ชนิดมหาศาลเพราะอันดับทั้งหมดคือ600 คนหัวข้อที่เราไม่อยากให้มองข้ามสำหรับกริดอีกอย่างคืออาร์ตในเกมมันเป็นช่วงที่ Frutiger Aero กำลังฮิตในวงการออกแบบพอดีซึ่งองค์ประกอบพวกนี้ถูกจับมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับเกมแข่งรถอันดุเดือดนี้และเราก็ขอเรียกว่าเป็นจุดพีคของลูกเล่นในโลก3มิติไปด้วยตั้งแต่เข้าเมนูมาผู้เล่นก็จะได้เห็นหน้าตาของตัวเลือกที่เป็น 3D แต่ไม่พอแค่นั้นมันขึ้นกล้องได้ด้วยถึงจะไม่เยอะมากแต่กับยุคนั้นและเราที่เพิ่งจะได้เป็นวัยรุ่นคือมันว้าวนวัตกรรมสุดแถมยังใช้โลเคชั่นโรงจอดรถทั้งหมดให้ครอบคลุมทุกเมนูกล้องจะบินไปตรงไหนก็เถอะมันจะไม่เลยประตูออกไปและตัวอักษรก็ลอยกลางอากาศสวยๆคือมันติดตาแบบหาเมนูอื่นมาเทียบได้ยากนอกจากนี้เทคนิคตัวอักษรยังถูกนำไปใช้ในเกมอีกหลายตอนเช่นเปิดการแข่งขันและแนะนำนักแข่งตัวเต็งช่วงคำนวณคะแนนหรือแม้กระทั่งฉากโหลดถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เราถูกใจเป็นพิเศษก็คงเป็นความที่พวกมันถูกจัดวางให้กลมเกลืนไปกับฉากแสงเงาลงถูกที่ซึ่งมันก็ง่ายแหละถ้าเป็นเกมแต่กับคนที่ทำงาน Visual Effect มาด้วยมันก็คือเป็นอะไรที่ไว้เรียนรู้เพื่อไปลองตัดต่อเองได้อีกสำหรับกราฟิกอื่นๆก็ยังใส่ความเอโร่เข้าไปอยู่ให้เจาะจงหน่อยคือหนักไปทางดาร์กเอโร่นะเท่าที่เห็นมาซึ่งก็ตามชื่อนั่นแหละเน้นสีโทนมืดหรือดำไปเลยแล้วก็ใส่ความเงาเข้าไปแต่ในเกรดจะสักๆหน่อยเพื่อคุมโทนแถมยังเล่นความมินิมอลเข้าไปอีกอย่างมินิแมปที่พ่วงไฟเตือนเบรกมาให้ดวงหนึ่งข้อมูลการแข่งขันแบ่งพื้นที่กันด้านบนแล้วก็หน้าปัดที่บอกสถานะของรถครบในมุมเดียวตรงจุดนี้ก็มีความประทับใจอย่างหนึ่งที่แขนชี้รอบเครื่องยนต์เนื่องจากเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นทั้งในชีวิตจริงและเกมอื่นคือเวลาที่รอบมันไปสุดเกียร์แล้วมันไม่ค้างไว้ตรงจุดที่มันตันแต่มันดีดไปกลับแบบเครื่องจับแผ่นดินไหวมุมหนึ่งมันก็ดูขำๆอีกมุมก็คือมันส่งให้กับความรู้สึกที่ว่าแข่งรถในเกมนี้แม่งดูเร็วจริงและเรื่องความเร็วในเกมนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะมันเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมในยุคใหม่ที่ยังสามารถมอบความรู้สึกว่ารถมันเร็วได้เช่นเดียวกับโหมดสปีดใน Pro Street หลายๆครั้งเราจะพบกับอาการหน้าสั่นเมื่อรถกำลังแล่นไปด้วยความเร็วสูงซึ่งเป็นเรื่องดีเมื่อเราติดใช้มุมกล้องจากหลังรถและมันยิ่งชัดเจนเมื่ออยู่ในโหมดรีเพลย์ที่เพิ่มมุมกล้องแอคชั่นมาให้ซึ่งคีย์เวิร์ดตรงนี้ก็คงเป็นมุมกล้องแหละเพราะนอกจากจะวางไว้ในจุดที่เห็นความไวแล้วก็ยังมีเรื่องของการโยกหรือปัดไปตามแรงเหวี่ยงของรถยิ่งช่วงเบรกเข้าโค้งแรงๆจะรับรู้ได้ง่ายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่การแข่งแต่ละรอบต้องมีอาการลุ้นหลังไม่ติดเบาะเอาล่ะมาที่งานเสียงข้อดีอย่างหนึ่งของกริดคือไม่เน้นเพลงจากเหล่าศิลปินมากหน้าหลายตาทำให้เราไม่ต้องไปห่วงเท่าไหร่กับการโดนระบบแปะสติกเกอร์เหลืองให้ส่วนมันจะถูกจริตอะไรเราไหมก็อาจจะยังนะแต่มันเหมาะสมกับเกมแน่นอนแถมเรามองว่าแอบปั่นผู้เล่นด้วยอย่างเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยตอนเราเริ่มเกมใหม่ๆเพลงมันก็จะชิลบีทเหมือนกับเป็นการขับรถชมวิวทว่าทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าสภาพในเกมเป็นยังไงแล้วพอลงสนามจริงๆเราถึงได้ยินบีทที่แรงและจังหวะที่เร็วขึ้นเรียกว่าไปแนวเทคโนได้เลยและมันก็เข้ากับงานกีฬาอย่างมากยิ่งหลังจากหนัง F1 ออกสู่สายตาชาวโลกแล้ว
เราว่าใครๆก็อยากจับคลิปขับรถสุดเดือดของตัวเองไปใส่เพลงของฮันซิมเมอร์แหละยกเว้นแต่รายการโทเกะที่ชาว Initial D ล็อกไว้กับ Eurobeats และมั้งนะ อีกส่วนที่สำคัญก็เสียงเครื่องยนต์จุดนี้จะว่าสมจริงมันก็ใช่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกอยู่ไกลหูเราอยู่บ้างนะและเราก็คิดว่าเหตุผลคือเกมน่าจะซิมูเลตเสียงจากแหล่งแบบจริงจังจากการที่เราสลับมุมกล้องบ่อยๆและเสียงมันเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่ใช่แค่ลดระดับความดังเบาบางจุดจะรู้สึกว่าเสียงมันทึบบางจุดเสียงเครื่องก็ชัดแจ๋วซึ่งก็นำมาสู่อีกจุดที่ต้องชมด้วยคือมุมกล้องสายตาคนขับมุมนี้คือเสียงให้ความรู้สึกว่านั่งอยู่หลังพวงมาลัยบวกกับการขยับกล้องที่จำกัดอยู่แค่ในห้องคนขับเป็นอีกฟีเจอร์ที่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชาวเกมไม่แน่ใจว่ามีเกมอื่นที่ทำก่อนไหมแต่กริดเป็นเกมแรกที่เราเคยเจอทำให้ถึงเกมจะเป็นระดับซิมเคดแต่มันก็ยกระดับความอินกับการลงสนามไปอีกเราขอต่อเรื่องมอดที่พูดไปตอนต้นอีกสักหน่อยนะเพราะว่าประสบการณ์การเล่นจะต่างไปจากเกมหลักแน่นอนโดยที่เราก็เพิ่งจะค้นพบเมื่อเข้าช่วงท้ายของเกมเราไม่ได้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามรายการแข่งขันเลยอย่างมากสุดเราแค่คิดว่ามันปรับรอบการแข่งขันให้เหมาะสมกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์สนามที่ไม่คุ้นเราก็ตีว่าเป็น DLC เสริมมาให้จนกระทั่งมาเจอกับอีเวนต์ Midnight Toge ในระดับโปรของสนามญี่ปุ่นนี่มึงเล่นมีม Initial D กันเลยนี่หว่าตัวเกมออริจินัลเนี่ยมันมีรายการแข่งอัดลงเขาช่วงดึกจริงแต่มันเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกรถที่ตัวเองชอบทว่าเมื่อมาถึงรายการที่เราเพิ่งว่าไปมันบังคับให้ผู้เล่นขับแค่รถส่งเต้าหู้เท่านั้นนั่นยังไม่พอมอดยังเปิดฟิสิกส์ดริฟต์ให้ด้วยและระบบดริฟต์ของกริดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความเร็วให้รถในตอนที่มันถลายไปตามทางแบบ Need for Speed นะมันแค่ทำให้รถสามารถทิ้งน้ำหนักเพื่อเริ่มดริฟต์ได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองทำให้ช่วงทางตรงมันเสียเปรียบมากบวกกับการอยู่ท้ายเกมบอทมันก็จะโหดขึ้นตามลำดับอีเวนต์โทเกะนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเหนื่อยอยู่ไม่น้อยแต่มันก็จะมีแค่เหนื่อยมากกว่าเดิมหลังจากจุดนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าเราแยกไม่ออกแล้วว่าพวกบอทได้รับผลกระทบจากมอดมากแค่ไหนรู้แค่ว่านั่งเอนหลังขับได้แค่ไม่กี่รายการแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกคือเราจะได้จับรถที่มันแรงที่สุดในเกมนั่นก็คือพวกรถเลอมังโปรโตไทป์และฟอร์มูล่าที่ไม่ค่อยฟอร์มูล่ามันเป็นอย่างนี้นะไอ้คันล้อเปิดเนี่ยก็ไม่ได้เบรกหนักตามต้นแบบส่วนรถแข่งอึดก็พวงมาลัยหนักสวนทางกับอีที่พุ่งพูดถึงไปเอาสั้นๆคือสไตล์การขับมันคนละขั้วเลยบวกกับพวกบอทที่โหดขึ้นเอาแต่ใจมากขึ้นพวกมันจะโยนเรื่องระยะห่างออกไปทำให้เปอร์เซ็นต์เสี่ยงภัยมันสูงตามไปด้วยยังไม่พอระบบ Rubber Banding ก็ได้รับการอัดสเตียรอยด์เข้าไปอีกทำให้ท้ายเกมยังไงมันก็ต้องมีสักคันที่ตามมาหายใจเราต้นคอเราได้พูดถึงทีมเจ้าสังเวียนที่ชื่อ Raven Base ไปแล้วพวกเขาจะมาปรากฏตัวบ่อยขึ้นในช่วงท้ายๆแถมมาพร้อมกับระบบช่วงล่างที่ดูแล้วน่าจะโกงผู้เล่นแต่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ทำให้ไอ้พวกนี้มันหน้าหมันไส้เมื่อได้เจอมันบ่อยๆเข้าซึ่งแน่นอนพวกนี้ยิ่งไม่แคร์เข้าไปใหญ่ถ้าหากการกระทบกระทั่งของรถก่อให้เกิดความสูญเสียเป็นผลให้รายการอย่างฟอร์มูล่ากลายสภาพเป็นเบิร์นเอาท์ทุกสนามคือแท็กติกธรรมดามันไม่ไหวแล้วเราก็จำใจย้ายไปตุกติกแทนอัดเข้ากำแพงได้อัดกลายเป็นช่วงเวลาหัวร้อนของเกมอยู่ไม่น้อยแต่นั่นยังไม่พอเรายังมีอีกตัวละครที่มาช่วยปั่นเช่นกันและเขาก็คือเพื่อนร่วมทีมอาจจะฟังดูประหลาดแต่ใช่ครับพวกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้สร้างสีสันในช่วงเข้าโค้งเช่นกันยิ่งอยู่ในหมวดรถที่พวกเขาถนัดแล้วศักดิ์ศรีมันยิ่งค้ำคอต้องชิงที่1ให้ได้กลายเป็นว่าถ้าทีมอื่นๆแซงขึ้นมาไม่ได้ก็จะเป็นผู้เล่นและเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยแหละที่ต้องประชันกันและแน่นอนพกนิสัยเสียติดตัวมาด้วยไม่ใช่แค่เข้าชนผู้เล่นโดยที่ไม่รู้สึกผิดแต่ยังมีความรู้สึกจำเป็นที่จะต้องป้องกันตำแหน่งจากผู้เล่นด้วยซึ่งโอเคมันไม่ได้มีระบบตกลงไว้ก่อนแต่ว่าใครเป็นเบอร์1เบอร์2แต่ถ้ารถช้ากว่าแล้วไม่ต้องย้ายก้นตัวเองมาบังก็ได้นะไหนๆก็พาดพิงรถแล้วหลังจากที่รู้ว่ามอดมันดัดแปลงอีเวนต์แข่งขันเราก็มั่นใจอีกเหมือนกันว่ามันดัดแปลงรถที่มีให้เลือกด้วยซึ่งเหตุผลก็มาจาก DLC เป็นหลักทั้งนี้เวลาดูรูปตัวอย่างกับบางคันแล้วเรากลับรู้สึกมันลอยๆเหมือนมีการตัดแต่งเพิ่มแล้วพอใช้รถพวกนี้ในสนามแข่งก็ยิ่งรู้สึกว่าถ้าพวกมันไม่ได้โดนแก้โค้ดให้บาลานซ์
ก็คือพวกมันไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลย ทั้งสองทางจบลงที่รถขับยากทั้งแบบล้อดื้อและไม่ดื้อนอกจากนี้ก็มีการปรับรายชื่อในเกมนิดหน่อยเพื่อเอาใจชาวเกมไม่ใช่แค่ชาวมอเตอร์สปอร์ตคือเราได้ยินมาว่าชื่อนักแข่งบางคนก็มาจากคนที่มีตัวตนจริงและมันก็ไม่แปลกนะเพราะเกมก็มีชื่อสปอนเซอร์เป็นแบรนด์อันดับต้นๆสำหรับคนรักรถอยู่ด้วยทีนี้พอลงมอดเข้าไปก็จะมีการอัปเดตให้เข้ายุคเข้าสมัยหน่อยผู้เล่นก็จะได้มีโอกาสเบียดกระแทกกับนักแข่ง F1 รุ่นปัจจุบันอย่างลีวิส แฮมิลตันหรือชาร์ลส์ เลแคลร์ส่วนด้านที่ว่าเอาใจชาวเกมก็คือมีตัวละครจากซีรีส์ Need for Speed เข้ามาแจมด้วย ซึ่งก็มาพร้อมกับลายที่แต่งรถด้วยนะเผื่อจำชื่อกันไม่ได้แถมไว้ท้ายบทอีกนิดนึงละกันในโหมดเลอมัง24 ชั่วโมงเนี่ยถ้ามีมอดเอ็กซ์ตร้าด้วยพยายามอย่าเล่นในช่วงแรกๆเก็บเงินซื้อรถระดับสูงสุดให้ได้ก่อนเพราะไม่งั้นพวกบอทมันก็จะพกความโหดมาเต็มสูบชนิดทิ้งให้ไม่เห็นฝุ่นกันต่อให้เอารถที่ไม่ใช่คลาสสุดท้องมาลงแข่งและถึงจะขับ LMP1 แล้วซอกคอก็ไม่ได้ปะทะลมเย็นหรอกบอกเลยว่าอยู่กันแบบอบอุ่นสุดๆเท่านี้ก็พอได้รู้จักกริดในสภาพที่เราได้เล่นในปี 2025 ไปบ้างเป็นเกมที่อยากแนะนำต้นๆเลยสำหรับสายซิ่งถูกกฎหมายหรืออย่างที่พูดไปตอนต้นคนที่อยากจะเข้าซิมูเลชันเกมนี้จัดว่าวางระบบไว้ดีเลยกับคนที่เริ่มต้นเรียนรู้การแข่งในโลกดิจิตอลถึงจะไม่ได้ปรับได้ดั่งใจแต่มันก็ถูกรองรับด้วยการเล่นวนซ้ำๆจนเข้าใจจังหวะรถและการเข้าโค้งบวกกับกฎการแข่งขันที่ไม่ได้เข้มงวดผู้เล่นก็สามารถที่จะลองผิดลองถูกหรือแม้กระทั่งแพ้เสียงในหัวตัวเองก็ได้และในความยืดหยุ่นนี้มันก็มาพร้อมกับสนามที่จัดว่าหลากหลายในเชิงสายการแข่งขันอย่างที่บอกไปว่ามีพวกโทเกะและ Destruction Derby ไปแล้วกริดก็ยังพาผู้เล่นไปรู้จักสายหลักอย่าง GT และรถฟอร์มูล่าโดยที่เส้นทางก็จะไปบรรจบที่แทร็กระดับโปรเขาแข่งกันและตบท้ายด้วยการชูเลอมังอีกหนึ่งการแข่งขันที่นับว่าเป็นที่สุดไม่แพ้ F1 ส่วนสายท่ายากก็ไม่ต้องน้อยใจเลยเพราะมีโหมดดริฟท์ให้ด้วยจุดนี้ก็ต้องขอเสริมเลอมังเข้าไปอีกนะเราได้พูดถึงรูปแบบการแข่งขันนี้ไปบ้างแล้วตอนเล่าเรื่อง BMW M3 GTR แต่นั่นเป็นสาขาย่อยในกริดคือของจริงณสนามลาซาร์ดและมีการแบ่งกลุ่มรถเพื่อความเข้าใจเสริมไปด้วยถึงแม้จะแบบของเก่าก็เถอะแต่ก็พอจะให้รู้จักประเภทของรถมากกว่าเดิมในโลกของมอเตอร์สปอร์ตถ้าที่ผ่านมาทั้งเกมอย่างเยอะไม่พอเลยนะซึ่งในรายการการแข่งความอึดเราก็จะได้รู้จัก LMP หรือเลอมังโปรโตไทป์ที่สมัยนี้กลายเป็นไฮเปอร์คาร์กันไปละรถพวกนี้จัดเป็นที่สุดในวงของรถล้อปิดและยากจะให้เปรียบเทียบกับฟอร์มูล่าวันด้วยจุดประสงค์ของการสร้างที่ต่างกันถ้าจะให้หาความเหมือนก็คือทั้งสองประเภทเอาไปขับบนถนนธรรมดาในชีวิตประจำวันไม่ได้ฉะนั้นเรื่องความเร็วยังไงก็น่าสั่นหลังติดเบาะแน่นอนและตรงนี้แหละคือจุดที่จะช่วยตัดสินได้ว่าผู้เล่นที่อยากจะข้ามไปฝั่งซิมูเลชันจะรอดหรือไม่นอกจากจะได้ทำความรู้จักกับความต่างชั้นของรถแล้วเกมก็จะให้เราได้แข่งขันในรายการ 24 ชั่วโมงนี้ตามเวลาจริงในเกมนะที่แปลว่า 24 นาทีได้เห็นพระอาทิตย์ตกจนขึ้นมาอีกรอบสำหรับคนที่ปกติเล่นพวกอาร์เคดเนี่ยมันก็ถือว่านานตาแฉะได้เลยนะแต่หลังจากที่เราได้สัมผัสซิมูเลชันมาแล้วมันแทบไม่ได้ครึ่งหนึ่งของการแข่งขันด้วยซ้ำฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่การทดสอบความอดทนแต่เป็นการตัดสินด้วยว่าผู้เล่นจะข้ามไปอยู่ในกฎเกณฑ์ที่จริงจังขึ้นกว่าเดิมไหวหรือไม่และนั่นก็เป็นเสน่ห์ของ Race Driver Grid เวอร์ชันปี 2008 ที่เราอยากเล่าให้ฟังภายใต้ความโหดและดุดันแบบเกมอาร์เคดมันก็พุ่งความจริงจังสไตล์ซิมูเลชันไว้หลังความยากที่สูงขึ้นแถมยังแนะนำให้ผู้เล่นได้รู้จักโลกของมอเตอร์สปอร์ตที่กว้างกว่าแค่การเอารถหรูมาวิ่งวนในสนามจัดว่าเป็นเกมที่บาลานซ์มากๆในยุคของมันและเผลอๆอาจจะของปัจจุบันด้วยการแข่งขันที่แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดมันก็คือสนามฝึกฝีมือที่ลงตัวเลยกับเหล่าผู้เล่นที่สรรหาทั้งความเร้าใจและความนอกกฎที่ Race Simulator ส่วนใหญ่มอบให้ไม่ได้เสียตรงที่ว่าถึงแม้จะได้เล่นเนื้อหาใหม่ไปด้วยพวกมอดที่ทำให้เกมรันได้กับคอมยุคปัจจุบันกลับไม่เสถียรเท่าไหร่ทั้งเรื่อง AI ไปจนถึงเกมดับระหว่างทางตรงนี้เราคงแนะนำให้ลิ้มลองกริดในสภาพเบสิกของมันจะดีกว่านอกไปจากนี้เกมมันหมดสัญญากับเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างๆทำให้เป็นเกมที่หาซื้อแบบดิจิตอลไม่ได้แล้วในปัจจุบันทำให้ช่องทางของคนที่สนใจจะลิ้มลองประสบการณ์อะดรีนาลีนสูบฉีดในสนามจำลองของกริดมันลดลงซึ่งเราก็หวังว่า
คนที่อยากจะได้เล่นเกมนี้จริงๆ จะหาช่องทางที่ปลอดภัยได้เลยนะ จนกว่าเราจะเจอกันอีกครั้งในวิดีโอหน้า